ผมท็อปนะครับโชตินาสายนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสวัสดีครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้สื่อมวลชนแล้วก็แขกของเราโอ้โหบ้านหน้าหลายตาจริงๆนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งาน Press Conference World's Number One Coffee Ceremony and National Resource Celebration ที่คุณนักดนตรีฉลองชัยแชมป์โลกคนแรกของเอเชียนะครับซึ่งงานนี้ก็เป็นงานเฉลิมฉลองความสำเร็จของนักกีฬาโป๊กเกอร์ของประเทศไทยนะครับที่สามารถสร้างผลงานในระดับโลกนะครับแล้วก็ยกระดับชื่อเสียงของประเทศไทยบนเวทีการแข่งขันในระดับนานาชาตินั่นเองครับงานวันนี้ครับแน่นอนครับเราจะมาเฉลิมฉลองผลงานของนักกีฬาโป๊กเกอร์ไทยนะครับที่สามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของ Global Poker Index หรือว่าเป็นสถาบันนะครับระดับโป๊กเกอร์ระดับสากลที่รวบรวมสถิติรวบรวมข้อมูลและก็ผลการแข่งขันจากโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นเป็นร้อยเป็นพันทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกเลยนะครับเพื่อประเมินผลงานของนักกีฬาอย่างเป็นระบบและก็ยอมรับได้ในระบบนานาชาตินะครับต้องบอกว่าตลอดเส้นทางกว่า18ปีนะครับในวงการโป๊กเกอร์อาชีพของพี่บุญนักบุญศรีครับก็สร้างผลงานในระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้เนี่ยเขามียอด total earnings นะครับรางวัลสะสมมากกว่า $31,843,464 ดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวเลขนี้อ่านไม่ผิดครับ300 กว่าล้านหรือมากกว่า 1,000 ล้านครับซึ่งต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาครับปี 2025 เป็นปีที่พี่บุญนักได้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับกับ7แชมป์ในระดับนานาชาติและก็ทำให้เขาเนี่ยส่งผลคะแนนสะสมนะครับอยากขึ้นมาเป็นอันดับอยู่ในกลุ่มผู้นำโลกตลอดทั้งปีแล้วมีการเชื่อเฉือนกันในช่วงท้ายปีนะครับทำให้เขาขึ้นสู่อันดับหนึ่งอย่างเป็นทางการครับต้องบอกว่า GBI นะครับหรือว่า Global Poker Index เนี่ยเขาเป็นพิจารณาจากหลายปัจจัยครับทั้งในเรื่องของผลการแข่งขันคุณภาพของรายการหรือแม้กระทั่งจำนวนผู้เข้าแข่งขันถ้าเกิดว่าน้อยเกินไปมี30-40 คนเนี่ยก็ไม่สามารถจัดอันดับเข้าไปอยู่ใน GBI ได้นะครับแล้วก็หลักความยากของเกมรวมถึงเงินรางวัลครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสะท้อนคุณภาพนะครับเชิงกีฬาของนักกีฬาอย่างรอบด้านทำให้ความสำเร็จในปีนี้ครับที่ผู้นำของเรานะครับกวาดไปทั้งหมด4 หมวดรางวัลหลักของเราเลยนะครับได้แก่ GPI Ranking Awards GPI Player of the Year GPI Asia Ranking Awards และ GPI Asia Poker of the Year นะครับรวมถึงตำแหน่ง GPI World Player of the Year 2025 ด้วยนอกจากความสำเร็จในระดับโลกนะครับงานในวันนี้เป็นงานรางวัลผลงานของนักโป๊กเกอร์ทั้งชายและก็หญิงนะครับที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดกันในวันนี้ครับซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการในวงการโป๊กเกอร์ของประเทศไทยเป็นอย่างมากครับว่าตลอด 6-7 ปี 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการของเราพัฒนาไปมากขนาดไหนครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ฟังเรื่องราวความสำเร็จนะครับแล้วก็บทสัมภาษณ์พิเศษจากบุคคลสำคัญของวงการโป๊กเกอร์ไทยหลายท่านเลยทีเดียวครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นขอเชิญพบกับนักกีฬาโป๊กเกอร์อันดับหนึ่งของโลกครับพี่บุญนักบุญศรีครับ I'm here standing alongside our champion, Thailand's own Ponat Phunzri. Yes, please clap with this amazing rail that you have and all of these accolades. I might have probably run the best of anyone during the past 3 years, so yeah, just have to take that in stride and be aware of things you could improve and try to become a better version of yourself, I think, for each stop in the runs. I know you've been doing a ton of work behind closed doors back home in Thailand. In terms of Thailand legalization, I think we've come at a stage where people now accept it more than mindful. We just need to fix certain regulations and change certain public perception. It's good to expose the Thai public into these new kind of variations of poker, and hopefully they enjoy the broadcast today and become more engaged in. Your dad, your grandma specifically was watching this. Just wanted to give you an opportunity to say something to the people that have been supporting you. At some point feel a bit guilt of being away for so long, but yeah, I've been doing this for 3 years now. Prior to this FT, I actually called her saying my first real chance with a trophy in this series. I fought with her, I felt healthier, so I told her I was going to try and win this for her, and yeah, good that it happened so I can call her. I'm really at a loss for words. I mean, you final tabled every single stop. Absolutely insane. Just how? How do you always end up right here, sir? I try to come back every stop as a better version of myself. Yeah, I mean, it's lost for it's like a fairy tale for me. Yeah. So I thought I still want to keep up the consistency and to have a chance to make a big FT again and go heads up. I want to go one better. Today, yeah, everything just worked out. So yeah, just super grateful for everything. Very proud. I think experience in these things helps quite a lot. And every time I face a setback, I try to remain sharp and think about the next hand, Phunzri's heads up. I think, yeah, it's like a much grown version of myself compared to 3 years ago.
Well, sir, you work hard, you win hard, and you most certainly rail hard. How amazing it to have such a loving rail, quite literally at every stop. How beautiful is this? Yeah, it's surreal. And super grateful for everyone here and also people back home who still watching, and so like thank you for everyone. I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. This is how legends are made. This is how legends are made. รางวัลที่ทุกท่านเห็นอยู่ในมือของพี่คนนั้นคือถ้วย GPI Poker Player of the Year 2025 ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางสู่จุดสูงสุดของการจัดอันดับระดับโลกครับ การที่พี่คนนั้นหยิบถ้วยใบนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นสื่อถึงความพยายามที่เขาผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยความพยายามด้วยความสามารถด้วยแรงกายแรงใจของเขาเองนะครับขอเสียงดังอีกครั้งครับให้กับพี่คนนั้นทุกท่านครับ เนี่ยผู้คนนั้นเดินทางมาทั่วทั้งโลกแล้วนะครับในการแข่งโป๊กเกอร์ 14 ประเทศที่พี่ไปมา ความยากง่ายในการเดินทางมันเป็นยังไงบ้างพี่ทั้งร่างกายและจิตใจ นอกเหนือจากเรื่องที่ต้องซื้อเสื้อใหม่ตลอดเวลาแล้วแล้วก็ต้องซักที่โรงแรมตลอดเวลา คือผมว่ามันมีความเหนื่อยล้าเป็นเรื่องปกติแหละทั้งเรื่องของทางกายและทางใจในช่วงที่หนักที่สุดจะเป็นช่วง World Series เพราะว่ามันเป็น2 ปีที่ผมเดินทางจากมาติกิโกไปแข่งกันแล้วก็เลยไป World Series เลยที่เวกัสใช่ก็เลยไม่ได้พักเลย2 เดือนแต่ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีเนาะในช่วงต้นปีที่แบบทำให้เราแบบมีความอดทนและผ่านมาได้มันทำให้ช่วงท้ายปีที่โปรแกรมที่ทำงานมากๆแบบผมก็ดีอย่างเงี้ยพอรอบรายการใหญ่ๆแล้วเพื่อนก็แทนที่จะให้เราไม่ได้รายการเลยต่อแบบกระตุ้นให้เราไปเล่นมาเก๊าเป็นเกาหลีอย่างเงี้ยเพราะว่าที่พวกนั้นมันมีรายการที่อาจจะได้ตั้งเยอะกว่ารวมถึงช่วง APC ด้วยที่ผมได้บินกับไต้หวันมัน3 ที่ได้รู้ว่ามีวันเกิดมีเพื่อนแล้วก็มีการที่ผมกลับมาที่เราไม่ทำทุกมือที่ไทยด้วยแต่ว่าเพราะว่ามันเชื่อว่าผมรู้สึกว่าการที่ผมได้เดินทางค่อนข้างเยอะมันเป็นสิ่งที่ผมที่ชอบถือว่าเราโชคดีที่ได้เป็นนักโป๊กเกอร์ระดับนี้ที่สามารถเดินทางได้รอบโลกไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากอะไรหลายๆจังหวะที่เราจะเจออะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาเราก็พยายามมองว่ามันมีทางแก้เพราะว่าเป้าหมายเราก็เลยเราเพราะว่าจะทำให้เต็มที่นะการเดินทางก็เป็นส่วนหนึ่งของการ grinding ของการ thriving เหมือนกันในจริงส่วนมากที่น่าจะที่ถึงเป็นพิเศษน่าจะเป็นครอบครัวที่บ้านที่พี่บุญนักจริงๆก็เป็นช่วงไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็อาหารอย่างเงี้ยเพราะว่าอาหารมันก็ไม่มีที่ไหนที่แบบจริงๆผมเป็นคนชอบใช่ไหมค่อยๆตุนแต่มันก็ทำให้เราเดินทางไม่เบื่อมากเพราะเราได้ลองอะไรใหม่เรื่อยๆถึงแม้ผมจะตกรอบ6 คนสาวเป็นปลอดโคฟูติก็เป็นอาจจะเป็นเขตที่ทำให้ผมเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆโดยไม่เบื่อได้มันก็ได้ explore กับร้านอาหารใหม่ๆนะครับก็ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยคือเห็นสิ่งที่ทุกคนเห็นภาพที่คุณนักคือเห็นแต่ตอนชูถ้วยเห็นที่ตอนชนะเห็นแต่ตอนที่มัน winnings เขาต้องบอกว่านักโป๊กเกอร์ทุกคนรวมถึงไม่ใช่นักโป๊กเกอร์ด้วยซ้ำคนทุกคนมนุษย์ทุกคนบนโลกเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงที่เป็นดาวสวิงช่วงที่เป็นดาวซ้ายมันก็มีวันที่แพ้มันก็มีวันที่เหนื่อยยากลำบากมันมีช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันเป็นปีที่เหนื่อยที่สุดแล้วที่คุณนักจริงๆปีที่ผ่านมาผมว่าเหนื่อยที่สุดก็คือต้นปีกลางปีนะคนเพราะว่าที่ไปที่ฟิลิปปินส์มาแล้วก็มีปากถึงตัวที่ทำดังนั้นมันทำให้ธุรกิจเรามันไม่ดีมากก่อนที่จะได้สอบแรกที่เจจูแล้วก็ระหว่างทริปนั้นก็คือเริ่มมีสัญญาณจากเหตุการณ์ตลอดทั้งทริปแต่ว่าโชคดีครับมันของเจ้าผมดีแล้วก็โชคดีในสุดท้ายเนาะโชคดีที่มันผ่านทุกวงดีแล้วก็พอชนะได้ปุ๊บมันเหมือนเปลี่ยนเป็นต้นของปีเรามันมุ่งมั่นที่จะทำผลงานที่ดีต่อเนื่องเลยผมว่ามันก็เลยช่วยให้ตอนท้ายปีที่เราโดนแสบแล้ว26 ธันวาคมซึ่งมันไม่ถึง10 วันถึงคริสต์มาสนะถ้าเราแบบตัดสินใจแบบบินไปเวกัสไปสู้ต่อถึงแม้เดือนกีฬาต่างแต่ว่าแบบพวกผมทั้งเครียดมากอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนบอกว่าถึงเขาตัดเป็นปีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่บินไปบูรณะเลยหรือว่าเราบินไปมันก็ยังถือว่าเราได้ทำเต็มที่เนี่ยถือว่ามี fighting chance ก็คือตอนนั้นคือ
จองตั๋วที่เปิดกับไทยไปเลยแล้วก็จองตั๋วบลัคนิดเพื่อที่จะแบบไปแมตช์แรกเลย25,000ในกับเบอร์แชมเปี้ยนชิพเพราะว่าผมดูแล้วถ้าเกิดมันเกิน4 คนเพื่อได้เข้าสายผมกันเลยก็เหมือนแบบจองตั๋วเครื่องบินจองงานแบบจองงานว่าอยู่บนเครื่องบินเลยแล้วก็เหมือนแบบพอไปถึงก็โอกาสเดียวคนละแมตช์เลยผู้ชายแบบผู้ชายต้องบอกว่าคือเรื่องโชคมันก็มีส่วนนะแต่ว่าการที่ตัดสินใจที่จะบินไปการที่ตัดสินใจที่จะลงคอมพีทเพื่อ GTI เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ต้องยกเครดิตให้กับตัวเองต้องบอกว่า GTI นะครับในแต่ละปีเนี่ยไม่ได้มีแค่แบบพวกเราหรือว่าโปรไม่กี่คนที่อยากจะได้สิ่งนี้แต่ว่าโมบอกว่ามันสูสีคู่ขี้แล้วมันมีสิ่งที่โปรทั่วโลกต่างก็แบบคอมพีทเพื่อสิ่งนี้นั้นคือผมว่าปีนี้มันสูสีสุดแล้วนะนอกมันดาวจะว้าวเลยเพราะว่าหลังที่ผมสร้างเขาคนที่สองก็บินตามมันกันแล้วผมดันได้2 สายในการท้ายก็คือเล่นด้วยกันนะครับคือเราต้องหนักเอาหลักเขาพอเราหนักเขาก็คือเราชนะเลยมาพูดถึงเรื่องของจุดเริ่มต้นในการสิ่งในวันที่คุณรู้สึกว่าโอเคเราเปลี่ยนจากฮ็อบบี้เราเปลี่ยนจากการที่เราเล่นเป็นอาชีพแต่ว่าเราอยากที่จะเป็น world number one อยากจะเป็นอันดับ1ของโลกจุดเริ่มต้นมาจากปีไหนรู้ไหมจริงๆจุดเริ่มต้น2นี่ต่างกันนะจุดเริ่มต้นที่เราอยากเป็นมืออาชีพจริงๆแต่ช่วงต้นปี2022ที่เราได้ลองไปแข่ง World Series ช่วงหลังโควิดแล้วก็เบอร์ที่อยู่ต่อแล้วก็มีโปรแล้วก็ผมได้ดีทำให้เหมือนเราเหมือนได้การใช้ในการเล่นทัวร์นาเมนต์มาถึงจุดนี้เพราะว่าจริงๆผมเป็นโปรแกรมนำแต่คือมันก็ได้เล่นรูปแบบแต่ว่าจริงๆที่อยากไปถึงโปรจริงๆลึกๆแล้วเราบอกตลอดแหละว่าสักครั้งหนึ่งอยากที่จะขึ้นไปที่1 GTI Ranking ที่จริงมันแยกกัน2 GTI Ranking มันคือคะแนนรวม3 ปีที่เขาเปลี่ยนลำดับทุกประเทศเราก็คิดว่าถ้าวันนึงเราขึ้นถึงแม้อาทิตย์นึงมันก็ยังมีเกียรติในประเทศเราซึ่งผมว่าโอกาสที่สุดคือหลังจากที่พีบาร์เซโลนาปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันทำผลงานได้ค่อนข้างดีในส่วนของผู้เล่นปีเพิ่งมาคิดจริงๆที่ได้ที่2นะครับมีแต่ละวันมีเรื่องที่ร้อยที่ไม่ได้ที่1แต่ว่าอันนั้นก็คือคะแนนมันบูสต์เยอะเพราะว่าคนแข่งขันรายการเยอะ8 เดือนมันไม่ใช่เยอะนะส่วนจุดเปลี่ยนจริงๆเลยที่ทำให้แบบเราทำจุดที่แบบมันเปลี่ยนคือที่1ผมได้แก้ตัวแล้วก็ชนะรายการให้บริในการตั้งขึ้นมาโดยซีรีส์อันนี้ก็คือทำแบบขึ้นจุดที่1ช่วงสายประมาณถึงแม้2 อาทิตย์ก็ตามแต่เราก็อยู่ในจุดที่เรามองว่าคะแนนเรามันพัฒนาได้เพราะจริงๆเรื่องปีให้คือแบบ13 สกอร์ที่ดีที่สุดทั้งปีนะมันไม่ใช่การบวกแต่เอาหล่อแล้วมันเป็นการที่เราลูเพลสสกอร์ที่หนักอยู่แล้วนี่มันดีขึ้นซึ่งผมมองว่าสกอร์ที่ท้ายผมมันพัฒนามันก็เลยเป็นจุดที่แบบก็คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าหลักการ GTI ranking ที่เขานับเนี่ยถ้าเป็น GTI โดยรวมคือนับ3 ปีย้อนหลังนะครับเพื่อที่มันจะมาจัดอันดับกันแล้วก็ถ้าเป็น Player of the Year หรือว่า POY เขาจะนับ13 catches 13 ผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่ต้นปีคือ1 มกราคมจนไปถึงท้ายปีช่วงแบบปลายถึงว่าซึ่งจริงๆไม่ได้อยู่ที่ตัวเงินรางวัลได้นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ค่าสมัครแต่ค่าสมัครที่บางกลางกับถึงใหญ่มันจะแก๊ปมันจะเยอะกว่าแพงถึงแพงมากเพราะต้องการให้มันแฟร์นะแต่ว่าหลักๆว่ามันอยู่ที่จำนวนคนที่มาบอกกับรายการที่ตกทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเราเห็นเนี่ยจำนวน7 ถ้วยแชมป์ในปีที่ผ่านมาที่ผมนับเนี่ย2025เนี่ยนอกจาก No Limit Hold'em แล้วยังมี Mix Game ต่างๆด้วยทำไมพี่ถึงได้ไปขยับไปจัด Mix Game ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่แบบarea ของเราหรือเปล่าคือจริงๆผมมีความที่อยากที่จะศึกษารูปแบบโป๊กเกอร์ใหม่ๆซึ่ง No Limit Hold'em ก็คือเป็นการเล่นโป๊กเกอร์ที่มันมีตั้งเยอะแล้วถ้าเราก็รู้ว่าเราไปโปรซีรีส์กันมาพี่อยากที่จะลองเล่นเกมใหม่ๆที่คนเล่นอาจจะน้อยอยากให้บริษัทอาจจะมากขึ้นถึงเล่นเกมก็คือส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นไพ่ที่ใช้กลยุทธ์ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็คืออาจจะได้สืบทอดจากคุณพ่อแล้วก็ได้เล่นแบบเพื่อนที่โรงเรียนได้ฝึกฝนก็หลายยิงที่นี่วันนี้จริงๆเวลามันเหมาะเจาะที่ผมจะลองเล่นพอไปลองหาที่ไตตันครับเพราะว่าตอนนั้นผมชิงไตตันที่ก็ชิงเยอะด้วยซึ่งคะแนนในองค์ประกอบมันก็หนักแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กนะอยากที่จะแบบลองมาปฏิรูปในรูปแบบการแข่งขันดูว่าเราทำได้ดีนะเจอวันที่เก็บรับโลกประมาณนี้ครับก็ถือว่าโชคดีที่เราได้ลองเพราะว่าได้ถ้วยรางวัลที่4จากเกมนี้แล้วก็พอไปบนซีรีส์ก็เหมือนพอมากขึ้นแล้วก็ได้ที่3ในเด็กๆในรายการทั้งที่เราเรียนอะไรประมาณนี้บนซีรีส์ซึ่ง2 สกอร์เนี่ยคอนทริบิวต์ถึงลักษณะเกี่ยวกับเกี่ยวกับผมไม่ได้สกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้อ่านหรอกไม่ได้หรอกโอเคก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มัน challenge พี่มากขึ้นเหมือนกันนะเพราะตอนแรกจริงๆที่เรายากมากตอนนี้ก็มันศึกษาจริงๆแล้วโหยากเลยเพราะปกติเราก็จะทำโน้ตที่เขาได้อยู่ดีแบบวันหนึ่งเราต้องแบบ
challenge ตัวเองพัฒนาไปสู่เกมใหม่ๆเหมือนไปสู่แอเรียใหม่ๆที่เราต้องพัฒนาก็ถือว่าเป็นงานที่ challenge เหมือนกันนะครับทีนี้จะพูดถึงวินัยดีกว่าพูดถึงเรื่องของวินัยเพราะว่าจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็ตามเรื่องของวินัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากและจากที่เราเห็นในอดีตเนาะการที่เรามีนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จระดับโลกแต่พอที่เขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วเนี่ยเขาตกแบบบางคนสำเร็จมาบางคนแบบไม่มีวินัยในการฝึกซ้อมทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นจุดสูงสุดแล้วลงมาเร็วมากๆทีนี้เรื่องของวินัยที่แบบรูทีนในแต่ละวันการฝึกซ้อมไดทีนี่มันเป็นยังไงบ้างคุณแบบอยากให้แชร์ด้วยกันนะจริงๆแล้วที่พูดถึงแต่ว่าจริงๆผมมองกีฬาโป๊กเกอร์เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งที่เราก็ต้องมีวินัยประจำวันนะแล้วก็จะต้องมีความเป็นที่ความรับผิดชอบซึ่งผมพูดตรงๆผมว่าอยากเก่งอะไรไม่ว่าจะเป็นโป๊กเกอร์หรือกีฬาอื่นหรือว่าธุรกิจมันต้องรักมันจริงๆคือต้องสามารถที่จะไปแข่งรายการหนึ่งนักศึกษาอยากที่จะรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรผิดเราทำอะไรได้ดีขึ้นไหมซึ่งมันจะเป็นทางที่ดีที่ผมที่แบบโค้ชมัดเราช่วยส่วนมากเลยเพราะว่าเหมือนเขาทำให้เรารู้สึกว่าการเมคเมสเซจมันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรมันทำให้ถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะเรียนรู้จากมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบการตัดสินใจใหญ่ๆในช่วงการเป็นสิ่งที่เป็นเพราะว่าให้เราเดย์คือมีแต่แบบเมคแต่เราเป็นสิ่งที่ไม่รอมาหน่อยคือเกิดขึ้นมาแย่แล้วก็ผมว่าปีนี้อาจจะมีเรื่องของ mindset เข้าเกี่ยวด้วยเพราะว่าเหมือนผมให้ความสำคัญของ mental health emotion control มากขึ้นโดยเฉพาะช่วงที่มีปัญหาหลายอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าถือว่าอาจจะเป็นหลายอย่างลงตัวกันมากในปีนี้ผมจริงๆนะนอกจาก strategy ในเกมเรื่องของศาสตร์อะไรแล้วเนี่ยเรื่องของmindset เรื่องของ emotional control ก็สำคัญเหมือนกันผมว่าสำคัญกับทุกอย่างเลยเนาะไม่ใช่แค่โป๊กเกอร์เหมือนกันใช่เพราะผมว่าแบบถ้าเกิดเราสามารถได้ดีสุดได้ระดับหนึ่งแต่เวลาที่อะไรไม่เป็นใจสถานการณ์ไม่ค่อยทางแล้วดูเล่นไม่ดีเลยในระยะยาวผลลัพธ์มันก็จะสู้คนที่อาจจะประสิทธิภาพน้อยกว่านิดนึงที่ผมว่าได้ไม่ได้จุดเราต้องเล่นเกมของเราให้ได้นานที่สุดนะตลอดเวลานะครับทีนี้พูดถึงความหมายของการได้ถึงหนึ่งมากกว่าที่คุณแชมป์โลกคำนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแซวๆที่คุณแฮปปี้เป็นแชมป์โลกแต่วันนี้มันเป็นเรื่องจริงมันกลายเป็น World Number 1แล้วนะครับซึ่งมาพร้อมกันทั้ง4สาขาของ TPI เลยแล้วก็เป็นคนไทยรวมถึงเป็นคนเอเชียคนแรกสำหรับพี่คุณจริงๆแล้วมันมีความหมายอะไรบ้างคือมันมีความหมายมากอาจจะเป็นเกียรติสูงสุดที่ผมทำมาในสถานที่นี้ก็ได้โดยเฉพาะเป็นคนไทยเอเชียคนแรกในจังหวะที่เกมมันเติบโตนะผมให้ความสำคัญกับอวอร์ดค่อนข้างมากเพราะว่ามันโชว์ความสำเร็จในหลายรูปแบบคือเราไม่ได้รู้ความสำเร็จในไฮสเตจเดียวผมเป็นคนชอบเล่นบิ๊กฟีด้วยผมรู้สึกว่ามันท้าทายคนละแบบแล้วก็การที่เรามีความสม่ำเสมอกับรูปแบบการแข่งขันที่แตกต่างตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจอีกอย่างนึงที่ผมว่ามันสำคัญมากที่เกิดขึ้นในปีนี้เพราะว่ามันตรงกับปีที่ประเทศไทยได้รับรองโป๊กเกอร์เป็นมายสปอร์ตหรือว่ากีฬาปัญญาปีเดียวกันมันน่าจะเป็นเหมือนบทปีที่เป็นก้าวสำคัญในวงการโป๊กเกอร์ไทยแล้วกันแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ภูมิใจก่อนที่เวลาที่เราไปแข่งขันระดับโลกแล้วก็มีของไทย FT เราสามารถทำผลงานได้ดีแล้วก็คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้นจากผลงานของเขาครับผมแล้วต้องบอกว่าที่คุณนัทเคยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกที่ดีกับการได้แชมป์คือการที่มีคนไทยมาเชียร์ในไฟนอลเทเบิลซะอีกถูกไหมตอนนี้สั่งเงินมาแบบโดยเฉพาะแบบบางที่ผมไปเล่นคนเดียวมันก็ไม่ได้มีคนตามนะแต่ว่าเรารู้ว่าคนไทยดูซีเรียสขนาดไหนบางทีกำลังใจตรงนี้มันทำให้เวลาที่อะไรไม่ค่อยเป็นใจเราสามารถคิดว่าเราสามารถที่จะดูแลมันได้ถ้าเราจะทำให้เต็มที่หรือว่าขอบคุณคนที่เชียร์ด้วยตลอดโดยเฉพาะเพื่อนๆเลยจริงๆผมว่าไฟนอลเทเบิลที่ผมชื่นชอบบรรยากาศแล้วกันเป็นที่เราทำอยู่แหละเป็นที่เราไปโอเซนใช่ไหมครับแล้วได้ที่สองแต่ว่าเนื้อหลักคือมันเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผมให้ความสำคัญมากเพราะมันปีที่คนไทยไปโอเซนเยอะที่สุดแล้วได้ที่2 วันถึงติดคือเต็มได้2 วันก่อนผมแล้วอีกวันนึงคนมาเชียร์ผมแต่แปลว่าไม่ได้ก็ตามแต่ว่าบางทีผมมองกลับมาดูในงานอาชีพผมเนี่ยก็คือเริ่มมาจากเด็กคนหนึ่งในเบรกโต้ที่แค่ชอบเล่นไพ่จนมาถึงจุดที่เราเป็นใครตัวแทนประเทศแล้วก็มีคนกับเยอะขนาดนี้ผมว่าคิดไปคิดมาเนี่ยมันก็เหมือนเอาปรับไปทางมันก็แบบมาไกลเกินกว่าความฝันแล้วตอนที่พี่ได้ชีวิตใหม่ท่านเนี่ยที่ก็พูดถึงเรื่องครอบครัวตลอดเรื่องของคุณย่าหรือว่าเรื่องของคุณพ่อเรื่องของอะไรจริงๆต้องบอกว่าครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่ามีอิทธิพลกับพี่บุญนันมากๆวันนี้ในฐานะที่เป็นเซเลบริตี้ของพี่อยากมีอะไรอยากจะอ่านกับครอบครัวไหมพี่ครับจริงๆที่บ้านผมก็ค่อนข้างตามใจสิ่งที่ผมทำว่าจะเป็นเรื่องวิชาการเรียนหรือสาขาที่แต่ก็มันไม่ได้ผิดนะผมก็เลยจริงๆอยากให้คนมองว่าผ
ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ชอบคนจุดนี้มากๆเหมือนกันแล้วก็พัฒนาจุดที่เราสามารถแข่งขันระดับสูงสุดได้แต่ว่าสุดท้ายคือผมใช้ในความคิดที่ทำเป็นสิ่งสำคัญมาเสมอผมว่ามันก็จะทำให้ผมมีสปอร์ตซิสเต็มที่ดีในคนคอยสนับสนุนตลอดมาแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงดีด้วยผมว่าสุดท้ายเราจะฝากอะไรถึงคนที่สนับสนุนพี่บุญนันตลอดเส้นทางมาจนถึงทุกวันนี้บ้างครับเป็นแฟนall over the world bro ฝากถึงแฟนๆคน support เลยเมื่อเราแบบครอบครัวที่ขอบคุณมากแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยโรงเรียนหรือว่าสมัยเรียนที่บริสตอลที่ผมได้เพื่อนจากวงการโป๊กเกอร์ซึ่งบางทีคนอาจจะมองว่าเป็นวงการที่ไม่ดีคือผมได้รู้สึกที่จริงใจกับผมจริงในวงการนี้มาตลอดชีวิตซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นโชคดีมากกว่าการที่ผมโดนดีมาโตจริงๆที่พูดถึงประสบการณ์ที่ผมได้รับกำลังใจมันผมอยากให้ประสบการณ์ที่สุดนะครับเช่นเดียวกันเพราะว่าจุดนั้นจริงๆเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากแล้วผมมองโป๊กเกอร์เป็นเกมที่อยู่คนนี้คนหน้าจากทุกอาเรียของชีวิตเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพัฒนาให้มันถูกจุดมันเป็นประโยชน์แล้วผมรู้สึกว่าทักษะของการเป็นนักโป๊กเกอร์ที่ดีมันถ้าเราปฏิรูปให้มันถูกมันใช้กับกิจกรรมเราได้ก่อนแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ในเรื่องของการคุมอารมณ์การคิดเชิงกลยุทธ์นะครับจริงการบริหารเงินมันมีประโยชน์แล้วก็เป็นการทำที่ถูกต้องบอกว่า poker is life is poker มันแอสเปกเดียวกันเกือบจะหมดทุกอย่างนะครับพี่บุญนันท์เอาละครับเนื่องในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณอรณิตเอ่งชวนนะครับผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์บริษัทเอติกจำกัดขึ้นมาบนเวทีครับเพื่อมอบรางวัล Thailand GPI Male Poker Player of the Year 2025 ให้กับพี่บุญนันท์กุลศรีครับโอ้โหต้องบอกว่าลุกกันเตรียมตัวแทบไม่ทันเลยทีเดียวสำหรับพี่บุญนันท์นะครับก็แน่นอนครับ7 รายการแล้วก็3 ชั้นจาก10 ไซทันนะครับนักโป๊กเกอร์ที่ดีที่สุดของโลกเราก็แน่นอนครับว่าต้องเป็นของประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ Thailand GPI Ranking นะครับผมขอเชิญวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กอล์ฟนะครับแล้วก็พี่บุญนันท์ด้วยนะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยผู้เล่นไทยหลายคนทำผลงานโดดเด่นนะครับในเวทีระดับนานาชาติมากๆนะครับแล้วก็มีชื่อเตียนดับ GPI Global Poker Index อย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยที่ต้องบอกว่าก้าวขึ้นไปแข่งขันกับระดับโลกได้อย่างเต็มตัวต่อไปนี้ครับคือ Top 5 Thailand GPI Ranking และ GPI Player of the Year Male Performer 2025ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับท่านแรกครับพี่ปุณณกุลศรีผลการคว้าแชมป์7 รายการ3 แชมป์จาก10 ไทยท่านครับก้าวขึ้นของตำแหน่งนักโป๊กเกอร์ที่ดีที่สุดของโลกประจำปี 2025 และยังเป็นอันดับ1ของ Thailand GPI Male Ranking Awards และ Thailand GPI Male Player of the Year นะครับคะแนน GPI Ranking 4,362 คะแนนและ POY 4,454 คะแนน Annual Winning 2025 $10,951,494 Best Live Cash นะครับ$3,107,000 ครับอันดับ1คือพี่บุญนันท์กุลศรีครับขอเสียงปรบมือด้วยครับอันดับที่2ครับพี่ทีพอส ธนุพัฒน์นะครับ Thailand GPI Male Ranking Awards อันดับที่2นะครับคะแนน GPI อยู่ที่ 2,439 และคะแนน POY อยู่ที่ 2,446 ครับ Annual Winning ตลอดปีครับ $5,4,724 Best Live Cash ของเขาคือ $276,460 แล้วก็อยู่ใน All Time Money List ที่ $1,330,907 ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ทีพอสด้วยครับและอันดับ3ครับโปรทีของเรานี่เองครับอันดับ3 Thailand GPI Male Ranking Awards แล้วก็อันดับ3 Thailand GPI Male Player of the Year ครับกับคะแนน GPI 1,915 คะแนนคะแนน POY 2,081 คะแนน Annual Winning อยู่ที่ $337,484 Best Live Cash $152,420 แล้วก็ออกจากบริษัทอยู่ที่1 ล้านก็ขอเสียงให้กับพี่จีครับอันดับที่4ต้องบอกเลยว่าเป็นนักโป๊กเกอร์หน้าใหม่ไฟแรงนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ครับพี่สอนอนุสรณ์ครับกับอันดับ4 Thailand GPI Male Ranking Awards และก็อันดับ4 Thailand GPI Male Player of the Year กับคะแนน GPI 1,759 คะแนนคะแนน POY 1,993 คะแนนทำเงินไปทั้งหมดในปีนี้ $238,196 กับ Best Live Cash ที่ $82,259 นะครับพี่สอนอนุสรณ์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับอันดับ5ของ Thailand GPI Male Ranking Awards ครับพี่เต็นท์กระพงของเรานี่เองครับกับคะแน
น GPI 1,632 คะแนนและ POY 1,155 Annual Winning ของเขา 278,405 ขอเสียงให้กับพี่เต้นกันนะผมครับอันนี้เป็นคะแนน GPI นะครับแต่ว่าสำหรับคะแนน Player of the Year อันดับที่ 5 ของไทยที่เป็นฝั่งผู้ชายคือพี่เติ้ลนพรุตนั่นเองครับกับ GPI ranking 1,497 แล้วก็ Player of the Year ranking 1,898 Annual Winning ครับตลอดทั้งปี 22,709 ดอลลาร์ครับขอเสียงให้กับพี่เติ้ลนพรุตครับนี่คือผลงานของนักเล่นโป๊กเกอร์ชายไทยตลอดทั้งปี 2025 ที่ผ่านมาครับแต่ต้องบอกว่านอกจากฝ่ายชายแล้วนี่ก็เป็นปีที่นักโป๊กเกอร์หญิงของไทยเนี่ยก็สร้างผลงานเรียกว่าช่ำไม่แพ้กันนะฮะและต่อไปคือ Thailand GPI Female Poker Player of the Year 2025 นะครับตลอดทั้งปีต้องบอกว่าได้ทำคะแนนสะสมทีมไทย ranking ได้ถึง 794 คะแนนและก็ POY ranking 841 คะแนนนะครับพร้อมกับผลงานเข้ารอบลึกหลายรายการนี่ยังไม่รวมผลงานในปี 2026 นี้นะครับเพียงแค่เดือนกว่าที่ผ่านมาและก็เป็นตัวแทนที่สำคัญนะครับที่เห็นว่านักกีฬาโป๊กเกอร์หญิงไทยก็สามารถก้าวสู่เวทีโลกได้อย่างภาคภูมิใจและถือว่าเป็นความพิเศษของเราในวันนี้ที่นักกีฬาท่านนี้นะครับได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราด้วยขอเสียงปรบมือติดต้องครับให้กับพี่มะนาวเมทวีกิจวาทีครับFemale Poker Player of the Year 2025 ครับโอ้โหสวยด้วยคือไม่ใช่แค่เก่งนะฮะขอเชิญพี่ก๊อฟอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณอรณิตเป็นช่วยขึ้นมามอบรางวัลให้กับพี่มะนาวบนเวทีครับ Thailand GPI Female Poker Player of the Year 2025 ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มะนาวอันนี้คือว่าสวยจริงกันไม่ลงครับสำหรับพี่ก๊อฟและพี่มะนาวนะครับขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับโอ้โหพี่มะนาวเดี๋ยวคุยกับพี่มะนาวนิดนึงนะนี่ครับต้องบอกว่าปี 2025 เนี่ยเป็นปีที่ประสบความสำเร็จของพี่มะนาวอีกปีหนึ่งเลยทั้งที่จริงๆแล้วเพิ่งเริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์มาไม่นานเนาะเป็นปีแรกของพี่มะนาวเลยป่ะปีแรกได้มั้งปีที่แล้วเป็นปีที่2ปีที่2แล้วก็อาจจะเริ่มในช่วงกลางปี 2024กันบ้างพี่มะนาวพอเข้าสู่ 2025 พี่มะนาวคิดว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไปที่ทำให้เราแบบทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ปีมาถึงตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะเกิดจากการที่เราเริ่มเล่นเมนอีเวนต์ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเล่นแต่สายอีเวนต์มาโดยตลอดแล้วก็พอเริ่มเล่นเมนอีเวนต์แล้วเมนอีเวนต์แรกที่เข้าเนี่ยเข้าค่อนข้างลึกก็เลยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะศึกษาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะจริงเขาบอกว่าเมนอีเวนต์มันไม่เหมือนกับอีเวนต์ไหนๆเนาะที่มันมีความเพรสทีจมันมีความแบบบิ๊กฟิลคนแบบ 2,000 3,000 แล้วทุกคนมุ่งมั่นเพื่อจะช่วยนะครับก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่มันเล่นมาจนถึงทุกวันนี้ต้องบอกว่านี่ครับ GPI Thailand Female Poker Player of the Year มันมีความหมายกับพี่มะนาวยังไงบ้างก็จริงๆคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามของวินัยแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอยากจะ keep going ต่อไปเรื่อยๆค่ะจริงครับถ้าเป็นเรื่องวินัยนี่ต้องให้พี่มะนาวจริงนะเพราะว่าจากที่ผมได้ติดตามใน Instagram ใน Story พี่มะนาวก็โพสต์ถึงเรื่องของการ study ตลอดพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นะครับคิดเทคนิคใหม่ๆในเรื่องของเกมธีอรี่แล้วก็เรื่องของ mindset ดูคลิปหลายเจ้ามากๆพี่มะนาวครับแล้ววันนี้มันก็การศึกษาการ study ของเรามันก็ผลิดอกออกผลละแล้วก็ผมรู้สึกว่าโอ้โหทุกคนไปคอมเมนต์ให้กับโพสต์พี่มะนาวมากมาย well deserved มากๆยินดีด้วยนะครับพี่มะนาวในปีนี้ปี 2026 เป้าหมายของเราคืออะไรนะต้องป้องกันแชมป์ Female Player of the Year หน่อยมั้ยหรือว่าเราจะแบบอยากให้ถ้วยเมเจอร์สักครั้งนึงพี่มะนาวว่าไงจริงๆโฟกัสที่ตัวเองค่ะคืออยากจะคิดแบบ study ต่อไปอยากจะเรียนสปอร์ตอะไรที่เราไม่เคยเรียนอยากจะเรียนให้ลึกขึ้นแล้วก็คิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในด้านการเรียนรู้โป๊กเกอร์ค่ะวันแข่งแรกวันทัวร์นาเมนต์แรกต้องบอกว่ามันก็เป็นเกมที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเนาะเวลาที่เราไปแข่งขันที่ต่างๆเจอสปอร์ตใหม่ๆเจอกับปัญหาที่เราต้อง solve ใหม่ๆก็ทำให้เรารู้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแค่ต้นปีครับก็ทำไปแล้วไหนดูแชมป์สิโอ้โห1 แชมป์แล้วต้นปีที่ผ่านมานะครับที่ APT คือไอ้แชมป์ Traveler Mystery Bounty นะครับก็ยินดีด้วยนะที่เราเชื่อว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นคะแนนรวมชายหญิงปีนี้ถ้าเป็น POY ที่มันน่าจะนำอันดับ1นะตอนนี้น่า
จะไม่ค่ะ น่าจะใช่ครับแต่ต้องเช็คดูนะครับแต่ว่าก็ขอเสียงปรบมือดังให้กับพี่มะนาวอีกหนึ่งทีครับขอบคุณค่ะดีนะคะต้องบอกว่ามีปีนึงที่นักกีฬาหญิงไทยนะครับแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอย่างชัดเจนนะครับบนเวทีระดับโลกและนี่คือ5อันดับนะครับจากผลงานของ Global Poetry Index ของพวกเรานะครับผมมาดูของฝั่งผู้หญิงกันบ้างนะครับอันดับ1แน่นอนครับพี่มะนาวครับเมฆาวีอันดับ1 Thailand Female Ranking Awards แล้วก็ Thailand Female Player of the Year ครับทำเงินรางวัลไปทั้งหมด 37,884 ดอลลาร์ในปีที่ผ่านมาไฮไลท์ของเขาก็คือการเข้ารอบลึกครับคว้าอันดับที่31ใน APT Main Event ที่ APT Taipei 2025 นะครับแล้วก็ปิดปีอย่างสวยงามด้วยการคว้าแชมป์เทอร์โบไฮโรลเลอร์ในศึก Gods of Poker Eden ที่เกาหลีใต้เองครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับพี่มะนาวครับอันดับที่2นี่ก็เป็นเพื่อนในแก๊งพี่มะนาวนี่เองนะครับใช่ไหมที่เจมส์วิภาวดีนะครับ Thailand Female Poker Player of the Year อันดับที่2นะครับกับ TPI Ranking 651 คะแนนและ TOY Ranking 699 คะแนนครับ Annual Winning 62,073 คะแนนขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจมส์ครับอันดับที่3นี่ก็เป็นนักโป๊กเกอร์สาวที่ต้องบอกว่าขยันมากครับไปหลายทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียวนะครับออมภูสิชาครับ Thailand TPI Female Ranking Awards อันดับ3และ Thailand Female Player of the Year อันดับที่3ครับTPI Ranking 645 แต้มครับ TOY Ranking 666 แต้มครับ Annual Winning อยู่ที่ 51,326 ล้านขอเสียงปรบมือให้กับออมครับมาถึงพี่วันกันบ้างครับพี่วันนี่ก็เป็นนักโป๊กเกอร์ที่ระดับ OG ของประเทศไทยเลยตอนนี้คนนักอยู่ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นอันดับที่4 Thailand Female Ranking Awards ในปีนี้และเป็นอันดับที่5ใน Thailand Female Player of the Year ของเราครับกับคะแนน GPI 600 แต้ม TOY 547 คะแนนครับ Annual Winning 4,629 ให้การต้อนรับทุกๆคนที่เป็นคนไทยที่ไปเล่นที่เวกัสอยู่ตลอดเวลานะครับด้วยรักจริงๆครับพี่วันขอเชิญเลยเข้ามาที่กับพี่วันครับพี่วันก็คอยคอมเมนต์ในเพจของซีน่าตลอดเวลาทุกๆคอนเทนต์เลยติดตามความเคลื่อนไหวของโป๊กเกอร์ไทยอยู่ตลอดเลยนะครับพี่วันมาที่อันดับที่5ของ Thailand Female Ranking Awards ครับคุณฝน สนานศักดิ์นะครับกับทีมใหญ่ Ranking 459 คะแนน TOY Ranking 346 คะแนนจริงๆแล้วผมก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับแล้วก็โป๊กเกอร์ก็เป็นหนึ่งกีฬาที่เป็น passion ของฝนนั่นเองยินดีด้วยกับอันดับที่5ของ Thailand Female Ranking Awards ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฝนมาถึงอันดับที่4ของ Thailand Female Player of the Year ครับทีมใหญ่ Ranking 417และก็ POY 595ครับกับ Annual Winning 17,306 ดอลลาร์นะครับคุณเมเมซิริมาขอเสียงปรบมือครับขอเชิญคุณธนาจุลพันธ์ศักดิ์ครับนายกสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์ไทยขึ้นมอบแหวนเกียรติยศให้แก่นักโป๊กเกอร์อันดับ1ของโลกครับขอเชิญพี่บุญรักคุณศรีขึ้นเวทีอีก1ครั้งครับนี่คือแหวนเกียรติยศครับก็ต้องสอบถามคุณธนาครับเพราะว่าตลอดปีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าสมาคมกีฬาโป๊กเกอร์ของไทยเนี่ยมีบทบาทแล้วก็ดำเนินงานสำคัญปีเลยในปี2025ที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสมาคมที่ทำให้วงการของเราเนี่ยพัฒนาไปไกลขนาดนี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีสำคัญนะครับจริงๆแล้วทีมสมาคมเราเนี่ยทำงานกันมา2 ปีกว่าเราเจรจาคอนวินส์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานมากครับให้เขาเข้าใจว่าโป๊กเกอร์เป็นกีฬาแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆหน่วยงานเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีโน้ตรู้ครับว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นไพ่มันเป็นกีฬานะเราก็ใช้ความพยายามแล้วก็ใช้เวลากันมาที่จะไปแบบ going for the back ตลอดเวลาก็2 ปีกว่าครับเราก็สามารถคอนเวนซ์สุดท้ายทำให้การกีฬาในประเทศไทยเนี่ยนำโป๊กเกอร์มาเป็นกีฬาได้เมื่อปีที่แล้วก็ก่อเกิดเป็นสมาคมเราครับก็นี่คือคีย์สำคัญของปีที่ผ่านมาเลยครับผมซึ่งพอมาถึงปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆผมในฐานะของนักเล่นโป๊กเกอร์คนหนึ่งแล้วก็คนไทยที่เล่นโป๊กเกอร์หลายคนต้องขอบคุณคุณธนามากๆแล้วก็รวมถึงทุกคนนะครับในสมาคมโป๊กเกอร์เลยที่ทำให้ทุกอย่างมันก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนพยายามอยู่เบื้องหลังตลอดเว
ตัวของไทยบ้านเท่าที่พิจารณาอย่างตอบได้ครับก็ปีนี้เราสมาคมนะครับเราก็มีแผนการอยู่หลายอย่างมากนะแผนการแรกที่เราจะทำเนี่ยเราจะลอนช์เว็บไซต์ของสมาคมออกมานะครับเพื่อจะได้เป็นเครื่องมือหลักๆของสมาคมที่ไว้สื่อสารข้อมูลข่าวสารแล้วก็โปรโมทกีฬาโป๊กเกอร์ให้กับสาธารณชนนะครับเราก็จะมีในส่วนที่เป็นส่วนของรับสมัครสมาชิกด้วยเราก็จะแบ่งเลเวลของสมาชิกแต่ละรูปแบบก็ถ้าเป็นสมาชิกสมทบปกติเนี่ยก็จะมีรับรู้ข่าวสารได้แต่ถ้าเป็นสมาชิกสามัญเราก็จะมีการที่มาร่วมงานกิจกรรมต่างๆที่เราจัดแล้วก็มีคอร์สเรียนรู้ที่เราจะสอนให้นี่คือเว็บไซต์ก่อนนะแล้วก็เรามีแผนการว่าตอนนี้ก่อนครับเราได้มีการพูดคุยแล้วก็มีการเจรจาเพื่อความร่วมมือกับมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเพื่อจะเอาคอร์สที่เป็นคอร์สที่เรียนกับหลักสูตรของทางเกษตรศาสตร์เอาโป๊กเกอร์ไปร่วมกันเป็นคอร์สจัดมาเพื่อสอนได้นะครับและถ้าเป็นคอร์สโป๊กเกอร์หลักๆที่เราจะสอนนะครับเราได้มีการพูดคุยกับนักกีฬาแล้วก็ส่วนที่เราจะทำต่อเนี่ยนะเรามีแผนการว่าจะจัดแลนกิ้งทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยให้คนที่สนใจกีฬาโป๊กเกอร์ที่เล่นเป็นนะครับเข้ามาร่วมแข่งขันทัวร์นาเมนต์แล้วเราจะจัดอันดับว่า10 20หรือ30เนี่ยใครดีที่สุดนะครับเราก็จะสปอร์ตเป็นสปอนเซอร์ให้เขาไปแข่งขันทัวร์นาเมนต์เมืองนอกโอ้ดีมากเลยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าตอนนี้ถ้าจัดเป็นแบบโอเพนเลยใช่ไหมครับที่โอเพนเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับที่จะทำให้คนไทยเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็เก่งกาจมากขึ้นนะครับทีนี้สุดท้ายครับพี่ธนาครับอยากจะฝากอะไรถึงสื่อมวลชนแล้วก็โป๊กเกอร์คอมมูนิตี้ของไทยที่มีส่วนร่วมนะครับในการทำเรื่องวงการนี้บ้างผมอยากฝากทุกท่านว่าตอนนี้ครับเราคงมองเห็นนะครับว่าโป๊กเกอร์อินดัสทรีในเมืองไทยเราเติบโตค่อนข้างมากนะครับดูได้จากโปรบุตรนะครับที่ผมก็ยินดีกับเขามากๆและภูมิใจในตัวเขามากๆที่สามารถจุดสูงสุดในวันนี้ได้แล้วก็มีโปรผู้ชายหลายท่านที่ปีที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีมากแถมยังมีโปรผู้หญิงโปรมะนาวโปรฝังนะครับที่วันนี้ผมมองว่าโปรผู้หญิงเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันผมเลยอยากจะให้พวกเราทุกคนช่วยกันโปรโมทแล้วก็ผลักดันอันนี้ให้มันให้กีฬาโป๊กเกอร์ของเราเนี่ยมันเติบโตอย่างต่อเนื่องยิ่งใหญ่และยั่งยืนผมจริงๆเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะไม่ใช่แค่ทางสมาคมอย่างเดียวแต่ว่าออเดียนทุกคนที่เป็นแฟนโป๊กเกอร์ทุกคนก็สามารถช่วยในการผลักดันได้จริงๆอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในช่วงไทรท่านที่ผ่านมาได้มาเป็นคอมเมนเตอร์ด้วยเป็นขั้นสดด้วยสตรีมของเราครับที่คือยอดนี่แบบเยอะแซงออฟฟิเชียลไปเลยคือหมื่นขึ้นแสนขึ้นล้านเลยเหมือนเป็นปีแรกที่ทางแต่ท่านเขาลองให้แต่ละประเทศมีการพัฒนาตัวเองใช่ก็เหมือนว่าเป็นคุณการที่คนจะได้ชนะมาแต่เป็นหลักของการดันเลยใช่ไหมเพราะว่าพอพี่บุญนักขึ้นไปนี่คือออร่าคนไทยนี่มาเชียร์กันเยอะเลยนะครับนี่คือผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่วันนี้ผมมองว่ากระแสในไทยเราดีมากคือผมมองว่าวันนี้สมาคมเราเองเนี่ยเราก็มีแผนหลักๆเลยเราอยากจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอเชียนโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ครับในอนาคตเนี่ยพยายามทำให้ได้เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมได้โอกาสคุยกับโปรมาผมก็ถามเขาว่าผลงานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะแข่งในประเทศไทยเพราะโอกาสเองไม่ได้เขาก็ต้องไปแข่งต่างเมืองนอกซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ในไทยผมเลยมองว่ารออีกนิดครับเดี๋ยวสมาคมกำลังผลักดันอยู่ต่อไปเราก็จะมีโอกาสอย่างที่นักกีฬาเมืองนอกที่เขาจัดได้จะได้มีโอกาสที่มันใกล้เคียงกันเราแข่งในประเทศเราใช่นะครับแล้วก็แน่นอนว่า imagine ว่าถ้าเกิดประเทศไทยจัดได้เนี่ยรับรองว่าจะเป็นเอเชียนหังที่พี่ถามบอกก่อนเมอีเวนต์ที่ไปเลย 5,000-6,000 easily นะครับพี่บุญรัตน์ครับพี่บุญรัตน์ว่าดีกว่าว่าจริงๆว่าในช่วงปีของปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าแรงสนับสนุนจากแฟนๆมากมายขนาดนี้คือคนที่มาดูไลฟ์สดมาเชียร์ที่เยอะมากมาคอมเมนต์เชียร์เยอะมากหรือแม้กระทั่งในเพจส่วนตัวในInstagramก็ followers ก็พุ่งพรวดเกินหมื่นไปแล้วนะครับทีนี้เป้าหมายของพี่บุญรัตน์ในปีนี้คืออะไรครับคือจริงๆก็อาจจะที่พูดไปแล้วก็ชอบความสนุกสนานในผลงานนะครับก็คืออยากที่จะมี consistency ในการแข่งขันได้ดีในปีที่ผ่านมาอาจจะไม่เทียบเท่าแต่อยากจะมีคุณภาพอาจจะอยากได้เบสเซ็ตอะไรมาเพราะยังไม่เคยมีคนไทยขึ้นไปรับโดนแข่งขัน
ไทยเลยที่คนไทยที่มีเชื้อสายที่เป็นหลักคือสัญชาติจะเป็นอเมริกาครับทั้งสองคนเลยแต่ที่เป็นหลักเสริมที่คุณธนาพูดเมื่อกี้นี่คือมันมีเหตุผลนี้ว่าทำไมถ้าเกิดคนไทยจะได้มันจะกลายเป็นหับของมันอยู่เพราะว่าผมว่า barrier to entry เราน้อยกว่าประเทศอื่นในส่วนของทั้ง geopolitics ด้วยรวมถึงคุณภาพของ hospitality เราดีมากในส่วนของการท่องเที่ยวเราดีบุคคลสถานที่เราพร้อมหมดแล้วก็ผมว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะส่งเสริมทั้งธุรกิจของนี้ด้วยการสร้างอาชีพเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำมาหลายที่นะทั้งในเอเชียเราก็จะเป็นไต้หวันกับเจจูนะครับทั้งสองที่นี้คือการจัดโป๊กเกอร์สม่ำเสมอเนี่ยถ้าจะมีไว้ฉันมีอะไรมาพูดโดยเฉพาะเจจูช่วง2 ปีที่ผ่านมาได้พุ่งรู้เพราะผมเป็นคนแรกตอนที่เล่นใจกันเจจูคือที่4ผมได้คุยกับคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหารบางคนเนี่ยบางทีมันเป็นเฟรนด์มีคนนี้เลยซึ่งอันนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ในส่วนของการโชว์ประโยชน์ของการจัดไม่ใช่แค่ในส่วนของการที่บริการสภาพบุคคลได้อย่างเดียวถูกต้องผมรู้สึกว่าเห็นเลยพวกนั้นเลยคือมันโป๊กเกอร์เฟรนลี่ที่สุดแล้วประเทศของเราเพราะว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางสนามบินที่มี international แล้วก็เป็นในการเชื่อมต่อสายไฟอาหารหรือแม้กระทั่งมัสยิดคนนวดใช่หรือว่าแบบใช่เหมือนแบบปกติคนที่มาเล่นโป๊กเกอร์เขาไม่ได้มาแข่งแล้วก็ครอบครัวมาเพื่อนมาบางทีเดินทางมาไกลจากต่างประเทศก็ได้สิ่งที่ทั้งโซเชียลทั้งสถานที่สวยๆที่เรามีให้ในส่วนของการท่องเที่ยวซึ่งมันก็มองกับปัญหาคือถ้าเราผมไม่เล่นโป๊กเกอร์ผมอาจจะไม่ได้ไปประเทศแบบบาฮามาสมอนเตเนโกรมันติคาโรอะไรอย่างนี้ซึ่งการที่ผมได้ชื่นชอบวัฒนธรรมเขาแบบวิธีหลายอย่างของความสุขผมว่ามันมีคนนักเล่นโป๊กเกอร์ต่างชาติต่างประเทศที่ไม่เคยมาก็ได้มาอาจจะชอบประเทศเรามากกว่าประเทศอื่นประเทศอื่นเป็นเรื่องของ culture ด้วยที่เราอยากจะนำเสนอนะครับต้องบอกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคนะครับแล้วต้องเป็นบอกว่าเป็นกีฬาที่สามารถฝึกฝนกันได้แล้วก็เก่งขึ้นกันได้นะครับเป้าหมายในระยะยาวของเราก็คือการสร้างระบบนิเวศ ecosystem ที่มันสามารถที่จะผลิตนักโป๊กเกอร์ระดับประเทศระดับโลกได้นะครับแล้วก็เมนเทนแล้วก็การสร้างการแข่งขันแล้วก็โอ้โหหลายอย่างเลยเราอยากสร้างระบบนิเวศที่มันแข็งแรงแบบนี้ในอนาคตทีนี้ในช่วงนี้ผมอยากจะเปิดโอกาสให้กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยมีเป็นช่วง Q&A สั้นๆนะครับของคำถามอยากให้พี่ๆถามเกี่ยวกับพี่บุญนัทหรือว่าพี่ธนาก็ได้ครับเกี่ยวกับเรื่องของโป๊กเกอร์ในประเทศไทยความสำเร็จของเราในปีนี้อะไรประมาณนี้เรียนเชิญได้เลยครับผมก็อยากจะสอบถามพี่บุญนัทนะครับผมเกี่ยวกับรางวัลนี้นะครับอยากทราบว่ารางวัลนี้ครับผมมีคุณค่าและก็สำคัญกับพี่ขนาดไหนผมว่ามีคุณค่ามากนอกเหนือจากการที่เราโชว์เรื่องความสำเร็จในการแข่งขันหลายรูปแบบเลยผมว่ามันเกิดขึ้นในปีที่เฟเดอเรชันต่างๆของยอมรับโป๊กเกอร์เป็นมายสปอร์ตที่มีความสำคัญก็คือยกตัวอย่างเอาโดยเอเชียก็คือทางสมาคมไทยจริงๆในยุโรปก็มีตัวอย่างเช่นมาชาซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะดังมากในเชิงของการกีฬาในยุโรปก็ให้เอเดรียน ประเทศติดแบบท็อป10เป็นของนักกีฬาสเปนปีซึ่งเกิดมาไม่เคยมีคนที่เป็นมายสปอร์ตติดมาก่อนเพราะว่าเขาได้เป็นคล้ายๆไม่ของเขาได้เป็นคนที่เด็กสุดได้โปรฟิลเปรียบซึ่งถ้าเราคิดว่าประเทศมหาอำนาจแบบสเปนซึ่งเก่งในกีฬาหลายๆมันเป็นฟุตบอลกีฬาเทนนิสปกติมันต้องให้ลงไปฟุตบอลใช่ครับมันแสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่เขาให้กับนักโป๊กเกอร์ในประเทศเขาแล้วก็แสดงว่ารางวัลแต่ละรางวัลในโป๊กเกอร์ไม่ว่าจะเป็นโรซีหรือโป๊กเกอร์เบรสเลตถ้วยกราตันถ้วยในอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น EPT APT หรือว่าตัว GPM ที่ก็ตามมันเป็นรางวัลที่สมเกียรตินะซึ่งหลายคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจกีฬาโป๊กเกอร์อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันก็ถือว่ามันเป็นเวลาที่เหมาะแล้วที่ผมได้รางวัลนี้แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้ความสำคัญก็ต้องบอกว่าเท่มากครับเท่มากเกี่ยวสุดยอดวันหนึ่งก็ต้องเป็นเราสาธุนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆยิ่งถ้าเกิดคนไทยสนับสนุนกันเองมากเท่าไหร่ว่ามันยิ่งช่วยโปรในเกมไปมากขึ้นเท่านั้นเลิกดูถูกกันเองเลิกด่ากันเองแล้วสนับสนุนกันเองนะทำให้มันเกิดเป็นความจริงไม่ได้สวัสดีครับผมรู้จักประมาณ3 ปีแล้ว4 ปีแล้วใช่ไหมครับคนรู้จักเลยครับmindset ในโป๊กเกอร์เป็น essential ครับอธิบายนิดเดียวอยากทำให้ mindset ในโป๊กเกอร์เป็น essential นะครับคือผมว่าจริงๆสุดระดับที่เราพัฒนาสกิลไปถึงจุดหนึ่งแล้ว mindset มันสำคัญตรงที่เราสามารถที่จะ maintain performance ในจังหวะที่มันเป็น deep stage หรือว่ามันผ่านไปได้ดีนะครับผมว่าเหมือนกับชีวิตจริงทั่วไปรู้สึกว่าคนที่สามารถที่จะ maintain performance ได้ในระยะยาวมักจะทำผลลัพธ์ได้ดีกว่าคนที่อาจจะมีความสามารถ high feeling กว่าแต่ว่าเวลาเจอสถานการณ์ไม่เป็นการเอาปรับตัวไม่ทันหรือว่าปรับอารมณ์ได้ไม่ทันก็จ
ริงๆมันเกี่ยวกับหลายอย่างมากๆเสร็จมันมีเรื่องของวินัยด้วยคำว่าวินัยก็คือวินัยการศึกษาด้วยเหมือนกันคือคนที่มันจากนี้เมื่อจะมาเป็นนักก็พร้อมที่จะศึกษาแล้วก็เก่งขึ้นในการเล่นโป๊กเกอร์ที่วันไม่ใช่ว่าเราศึกษาเวลาที่เราดูดีแต่เวลาที่เราเล่นการเราไม่อยากศึกษาแล้วดูนะมันก็ไม่ได้นะดังนั้นผมว่าก็สำคัญเหมือนกีฬาที่ทั่วไปว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมว่าเป็น necessary tool และการที่เราจะทำด้วยความสำเร็จได้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่มันอยู่ในจังหวะชีวิตเป็นชีวิตตายเนาะพูดถึงเนาะอย่างเช่นผมอาจจะยกตัวอย่างพี่จิโน่ที่เป็นโปรกอล์ฟหญิงไทยเก่งมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟแบบผมเนี่ยที่คือซึ่งเขามันก็ดังมาถึงนี้แล้วมันก็ต้องไปอ่านเรื่องของเขาแล้วที่ตอนที่เขาตามอยู่ทำว่า2 สโตรกอะไรประมาณนี้ในเมเจอร์ตาม2 สโตรกแล้วผมว่าตรงเนี้ยเรื่องของ mental เรื่องของ emotional control มันมาส่งผลเกี่ยวกับจังหวะชีวิตเป็นชีวิตตายปกติถ้าเกิดเราตาม2 สโตรกเนี่ยเราอาจจะแบบพอแล้วเราฝ่อแล้วเราแบบยอมแล้วเราโยนวางแล้วแต่จริงแล้ว mental ระดับโลกเนี่ยเขาสามารถคิดตลอดเวลาว่าเขาสามารถที่จะตามมาชนะได้คือการโปรเกอร์มันคือเรื่องเวลาเราต้องคอนโทรลและคอนโทรลระบบผมว่าคือทางการแข่งขันก็จะเป็นยังไงเราต้องดูว่าตัวเองในทุกจังหวะที่เราเล่นเนี่ยทำได้ดีที่สุดหรือยังถ้าเกิดเราทำได้ดีที่สุดเราไม่ต้องเสียดายแต่ว่าคนที่เก่งหรือว่าคนที่แบบเป็นอะไรก็ไม่ยอมทำในจังหวะที่สถานการณ์ไม่เป็นใจนะเขาทำไม่เต็มที่เพราะว่าอะไรเกิดขึ้นได้กับคนอื่น resilience การเร่งตอบขึ้นมาใหม่นะครับแล้วจริงมันก็ต้องต่อสู้กับความแบบสมมติไม่เล่นmental ใน day 1กับ day 10ก็ไม่เหมือนกันถูกไหม day 1เรา fresh เราแบบเรากินดีนอนหลับดีแต่พอ day 10มันจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าขึ้นมาเรื่องของ mental อะไรพวกนี้ก็น่าจะสำคัญเหมือนกันในตอนที่เราล้ามากๆประมาณนี้ซึ่งผมว่าในส่วนของโป๊กเกอร์มันในมุมมองนี้มาจากการดิสนีย์เป็นคนเดิมของนักโป๊กเกอร์ที่มันมาจากการที่เรามี risk tolerance ที่ดีถ้าเกิดเป็นคนที่สามารถที่จะเล่นในทุกวันได้ดีได้ไม่ว่าผลชนะหรือชนะผมว่านี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะบางคนเล่นดีถ้าเกิดว่าซีรีส์นั้นไปได้ดีแต่บางคนถ้าเกิดซีรีส์ไปได้ไม่ดีจะเริ่มเสียเริ่มหลุดโฟกัสซึ่งอันนี้เป็นจุดต่างของคนประกอบการทุกปีของหลายคนเชิญครับสวัสดีครับพี่คนนั้นเองอาจจะเคยไปที่ต่างประเทศทั้งคนยุโรปแล้วก็คนเอเชียมาค่อนข้างเยอะแล้วผมอยากทราบมุมมองของคนต่างชาติที่มองมาสำหรับผู้เล่นไทยครับว่าเขามีมุมมองที่เปลี่ยนไปขนาดไหนจากที่ผ่านมาแบบ4-5 ปีมีที่คนไทยเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เยอะขึ้นครับอยากรู้ว่าต่างชาติจะเห็นคนไทยทั้งในโซนเอเชียแล้วก็ยุโรปเลยครับจากเพื่อนๆที่เป็นแบบผมว่ามองได้2มุมแล้วมุมแรกก็คือจากคนมาเซอร์มองคนเอเชียโดยรวมแล้วกันเขามองว่าคนเอเชียจะพัฒนาขึ้นด้วยเล่นด้วยอังกฤษกระโดดขึ้นมากแล้วก็มีซีรีส์ขึ้นมาสูงสำหรับคนไทยเองจากที่ผมเห็นเวลาที่ไปแข่งแล้วก็คือ APT หรือว่ารายการแบบใจเป็นวันแบบนี้คือคนต่างชาติมองคนไทยเป็นคนที่พยายามแล้วก็สิ่งที่ผมค่อนข้างภูมิใจกับคนไทยก็คือว่าเขาบอกเป็นที่ดีเป็นคนที่เกียรติคนอื่นเวลาเล่นว่าการซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะได้ทำโตมากกว่าต่างชาติด้วยกันผมรู้สึกว่าเรื่องของการที่เรามองโป๊กเกอร์เป็นสิ่งที่เราพัฒนาเคยได้ทุกวันไม่ใช่แค่ในเชิงความสามารถแต่ในเชิงของความเป็นคนด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ทำแบบนี้ได้ผมว่าจะเป็นภาพพจน์ที่ดีมากๆประเทศจริงขอบคุณพี่โต้ของคำถามด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของetiquette poker etiquette manners table manners เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่พี่คุณนัทเนี่ยพูดกับทุกคนอยู่ตลอดเลยยิ่งกว่าคืออยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่าการเป็นชมสิ่งเหมือนตอนที่ผมได้รับรางวัลบางอย่างที่เอเชียที่ไต้หวันแล้วก็สิ่งที่พี่คุณนัทพิมพ์มาเนี่ยคือเขาชอบเขารู้สึกดีมากที่ผมทำอย่างของโพสนี่จำคำนี้ได้เลยคือตอนที่เราชนะเฮกซับแล้วเรายื่นความสปอร์ตแมนชิพเรายื่นมือไปจับเขาก่อนที่จะยกมือขึ้นฟ้าผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในโป๊กเกอร์ที่อยากจะให้พวกเราเป็นแล้วก็รวมถึงคนรุ่นหลังในอนาคตตอนที่พี่อายุ50-60เดี๋ยวมีนักโป๊กเกอร์20ถ้าอยากให้ขึ้นมาก็อยากให้เขาเป็นคนที่มีสปอร์ตแมนชิพเนาะอยากให้เขาเป็นคนที่รู้สึกน้ำใจนักกีฬามันคือความท้าทายของส่วนใหญ่คนที่อยากจะเข้าไปได้ถึงรอบสุดท้ายบ่อยหรือว่าคนที่เล่นกีฬาแล้วเข้าไปถึงเนี่ยคือเขาอยากทานคือทุกคนมีอาการในใจแต่การนำทีแล้วก็ต้องรู้สึกถึงฝั่งตรงข้ามด้วยพวกจะเสียใจโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นเขาก็เลยอยากจะก่อให้เกิดบริยาที่เกิดขึ้นขนาดคน2 คนที่บางทีอาจจะไม่อยากเก่งขึ้นซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่งดงามอย่างหนึ่งในโป๊กเกอร์ครับ everybody deserves to win ครับเชิญครับสวัสดีค่ะขออนุญาตบอกมาเรื่อง mindset เมื่อสักครู่นี้ที่การคุยไปนิดเดียวเรา
เราได้ยินมาตลอดเลยตั้งแต่เริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์คือ mindset สำคัญมากทีนี้อยากจะขอเรียนสอบถามทั้งสามท่านเลยก็ได้นะคะว่า mindset ที่สำคัญจริงๆแล้วที่มันจับต้องได้แล้วเอามาปรับใช้ได้เลยสำหรับการเล่นโป๊กเกอร์คืออะไรอาจจะยกตัวอย่างข้อหรือสองข้อแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเรียนรู้เราอยากศึกษาเรื่อง mindset ที่สำคัญกับโป๊กเกอร์จริงๆมันมีที่เราไปเรียนที่ไหนผมเพราะว่านี่เรื่องของอะไรเพราะว่าผมเพิ่งไปที่ออสเตรียมาคือออสเตรียเนี่ยเขามีคอร์สกับโลกาฟอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ผมได้ไปที่ออสเตรียมาแล้วก็ไปเจอกับฟิโดโฮสนั่งสัมภาษณ์เขาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มีสิ่งที่ผมชอบมากที่ได้ฟังมาจากฟิโดก็คือเราเนี่ยไม่ใช่ resource ก็คือเขาจะพูดมาว่าไม่ว่าคุณจะเพิ่งชนะมา1 ล้านเหรียญ2 ล้านเหรียญ3 ล้านเหรียญแต่ว่าคุณก็ยังคงเป็นนักโป๊กเกอร์คนเดียวกับเมื่อวานแปลว่าผลงานของเรามันไม่ใช่ตัวกำหนดการเป็นนักโป๊กเกอร์ของเราอะไรประมาณนี้พี่น้องก็จะพูดมาว่าอยากไปยึดติดกับ resource มากให้คิดถึงเรื่องของ decision making ในแต่ละสปอตแล้วก็คิดถึงการพัฒนาตัวเองในแต่ละวันมากกว่า resource มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าวันนี้เราจะแบบชนะมาเยอะมากมายขนาดไหนในวันพรุ่งนี้ในวันต่อไปเราก็ยังคงเป็นนักโป๊กเกอร์คนเดิมอยู่อะไรประมาณนี้สิ่งที่พี่ดอกบอกมาพี่เราจะเสริมตัวเองไหมจริงๆจริงครับเพราะผมว่า mindset ของนักโป๊กเกอร์ที่ดีคือไม่ได้คิดว่าโดยเฉพาะมือใหม่ว่าฉันอยากเล่นโป๊กเกอร์เพราะฉันรู้จักมันคือคนที่สนใจเกมคนที่มองว่าอยากเล่นโป๊กเกอร์เพราะฉัน enjoy ฉันกลยุทธ์ของมัน enjoy ทุกๆ aspect ของการเล่นแข่งหรือว่ามีเบสไลน์ในการพัฒนาตัวเองในทุกวันดังนั้นแบบพูดประเด็นก็คือว่าเวลาเราไปแข่งในทุกซีรีส์ในโกหลักเราคือต้องเก็บในทุกซีรีส์ผลเรื่องวิเคราะห์หรือถ้วยรางวัลมันต่างไปจริงๆในปีที่ผ่านมาที่ผมก็มี mindset coach จริงๆผมว่ามันอยู่ที่ว่าเราคือแข่งมันแต่ผมชอบปีที่ผมได้แนะนำบริษัทใหญ่ไฟคุณก็คือเป็นคล้ายๆคนที่เคยโค้ชกลางก่อนเหมือนตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งในเกมผมที่อาจจะเวทเกมและทำได้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยติดต่อเข้าไปแล้วมันโชคดีมากที่มันผมติดต่อไปในปีที่ผมเจอปัญหาสุดโต่งที่เยอะมากมันก็เลยทำให้แต่ละปัญหาที่เจอมันกลายเป็นสิ่งที่แก้ไขได้บางทีถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาด้วยตัวเองนี่นะเราพยายามแก้ไม่ถูกจุดแก้ที่มันพอฟังมันจะไม่เกิดผลที่ดีพี่นามีอะไรส่วนผมเสริมตอนสุดท้ายนะครับเรียนได้ที่ไหนเดี๋ยวผมจะลองปรึกษาสมาคมตัวนะครับที่จะคอร์สเป็น mindset ของโป๊กเกอร์เลยนะครับนอกจากเรื่องของstrategy ขั้นพื้นฐานแล้วก็อยากให้มีการคอร์สของ mindset ด้วยนะครับหรือถ้าอยากเรียนเพิ่มนี่คือ Grand Master Mindset Poker นะครับก็มีเหมือนกันนะครับที่ผมว่าสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนนะครับแล้วก็การที่มี mindset coach ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยเพิ่ม performance ของเราได้ดีมากๆสมมติครับถ้าอยากเป็นสมาชิกสมาคมโป๊กเกอร์ต้องทำอย่างไรครับแล้วจะได้มีโอกาสในการโป๊กเกอร์แบบนี้เอาอันดับแรกก่อนนะครับตอนนี้สมัครสมาชิกเนื่องด้วยเว็บไซต์ยังใช้ไม่ได้นะครับเราจะมีโต๊ะสมัครอยู่ข้างหน้าเป็น physical application นะครับเรียนเชิญได้เลยถ้าใครจะสมัครในเว็บไซต์อาจจะง่ายกว่าอาจจะรอที่ระบบประมาณเดือนหน้าส่วนข้อสุดท้ายเดี๋ยวผมลองถามโตมาดูนะครับว่าจะมีเวลาว่างให้ผมไหมจริงๆก็มีการคุยเรื่องโคลาบกันกับสมาคมและจัดสัมมนาทั้งจากมาที่เป็นโค้ชผมเองเพราะเราก็ต้องไปทอดมาในออฟฟิศที่จะได้เป็นโค้ชแต่ว่าจริงๆช่วงกลางปีผมมีแผนที่อาจจะเป็นนี้เอเดเกชั่นคอนเทนต์ในคนไทยที่เป็นภาษาไทยที่เหมาะกับหลายๆระดับความเข้าใจซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตามได้เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่เว็บไซต์จะลองก็มี physical form ให้ไปกรอกกันนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยนะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เอาล่ะเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะขอเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธนาจุลธรรมศักดิ์นะครับหรือว่าพี่คุณนักคุณศรีนะครับแล้วก็รวมถึงพี่มะนาวด้วยนะครับเดี๋ยวให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนที่ด้านหน้าแบบกรอบด้านหลังของเราเลยนะครับแล้วก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมีงานแบบมิงเกิลชิลๆที่สวนด้านหน้านะครับไดมอนด์การ์เด้นก็ขอคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเสียงคนหนึ่งให้กับคุณธนาและพี่คุณนักคุณศรีก็จริงๆเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าการที่เป็นคนเอเชียแล้วล่ารางวัลนี้โอกาสเรามันน้อยกว่าคนทางตะวันตกอยู่แล้วเพราะว่าหลายๆคนได้มีโอกาสที่เล่นที่ประเทศตัวเองกับรายการที่คนสมัครเยอะกว่าในเอเชียหรือค่าสมัครสูงกว่าในเอเชียอยู่แล้วครับแต่ว่าปีนี้ผมถือว่ามีโอกาสที่ดีแล้วกันที่จะทำให้มันสำเร็จก็เลยปรึกษากับเพื่อนหลายๆคนแล้วก็
พยายามทำให้เต็มที่เพราะจริงๆตอนต้นปีผมก็ไม่ได้แพลนว่าจะเล่นเยอะขนาดนี้ตอนท้ายปีอะครับการที่จริงๆทางสมาคมพัฒนาเขาสามารถทำให้โป๊กเกอร์ถูกรับรองเป็น Mind Sport มันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งด้วยครับที่ทำให้ผมอยากที่จะทำอันนี้ให้สำเร็จเพราะว่ามันจะทำให้คล้ายๆกีฬานี้คนจะรู้จักมากขึ้นแล้วก็จะเข้าใจว่ามันเป็นเกมของทักษะนะมันเป็นเกมของเชิงกลยุทธ์ที่คนพัฒนาได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมที่เป็นเกมไพ่อย่างเดียวเนี่ยคนเราจะไม่สามารถเก่งขึ้นจนชนะผู้ต่อสู้ได้ครับจริงๆตัวผมเองก็เหมือนอยากผลักดันวงการนั้นในเชิงของที่คุณธนาพูดบนเวทีไปแล้วก็คืออยากส่งเสริมเรื่องการศึกษาให้มันถูกวิธีสำหรับคนที่อาจจะเคยเล่นอยู่แล้วหรือว่าอาจจะสนใจในเกมนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดทักษะหลายๆอย่างถูกฝึกมาถึงจุดนึงแล้วที่เป็นทักษะที่ทำให้นักโป๊กเกอร์คนเก่งได้เนี่ยมันมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับแล้วก็ในส่วนของส่วนตัวก็อาจจะเหมือนอยากที่จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องในหลายๆรายการที่เป็นรายการระดับโลกที่จะไปแข่งอย่างเงี้ยครับอยากที่จะเห็นตัวเองหรือว่าคนไทยเพื่อนคนไทยสักคนหนึ่งได้ World Silver Bracelet อันแรกของประเทศไทยที่มีเพลงชาติไทยจริงๆเล่นในวันรับรางวัลครับเป็นไอดอลของวงการไปแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเราเป็นไอดอลไปแล้ว นี่ผมรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับคือแบบแต่ว่าดีใจมากกว่าที่คนเหมือนแบบเปิดรับเข้าใจว่าโป๊กเกอร์มันเป็นเกมของทักษะมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะเป็นตัวอย่างให้คนมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรอาจจะไม่ต้องโป๊กเกอร์อย่างเดียวก็ได้แต่อาจจะทำอะไรที่ตัวเองรักแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแม้ว่าคนอื่นอาจจะพูดยังไงก็ตามเพราะว่าตลอดชีวิตผมที่ผมเดินสายนี้มาก็ไม่ได้ง่ายเสมอแล้วก็บางทีเวลาคนไม่รู้จักในสิ่งที่เราทำบางทีเขาอาจจะ undermine achievement เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าวันนี้ก็มีความสุขมากครับที่แบบทั้งสื่อแล้วก็คนที่มาร่วมงานเขาแสดงความยินดีกับสิ่งที่เราทำแล้วก็เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำครับและในฐานะสมาคมนะคะจะขับเคลื่อนยังไงให้มันถูกต้องแล้วก็ได้รับการยอมรับจริงๆเพราะก็ยังมีปัญหาอยู่ครับเราก็ถือโอกาสที่วันนี้ครับโปรชายเราโปรนักกีฬาชายโป๊กเกอร์เราเนี่ยครับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วเราก็ยังมีโปรหญิงซึ่งตอนนี้ทำคะแนนทำเรื่องของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ทำผลงานได้ดีมากนะครับเราอยากจะใช้โอกาสตรงนี้ครับช่วยกันเผยแพร่ให้สาธารณชนได้เป็นที่ประจักษ์ว่าเนี่ยเรามีกีฬาแบบนี้นะซึ่งโดยเราเป็นคนไทยเนี่ยครับสรีระร่างกายเราเนี่ยเราเรื่องกีฬาตรงเนี้ยเราสู้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาแอฟริกาหรือประเทศไหนๆเราใช้ mindset ของเรา mind skill ของเราในการแข่งขันเพราะฉะนั้นผมอยากให้มันเป็นที่รับรู้ให้กว้างขึ้นแล้วตรงเนี้ยจะทำให้อุตสาหกรรมโป๊กเกอร์เราเนี่ยมันโตไปแล้วก็เผยแพร่กระจายไปได้อย่างกว้างและแข็งแรงมากขึ้นอย่างเงี้ยครับคือผมอยากให้มองการพัฒนาวงการโป๊กเกอร์เป็น2มุมเนาะเป็นในเชิงของมุมบุคคลแล้วก็ภาครัฐครับคือในเชิงของบุคคลก็คือโป๊กเกอร์เป็นเกมที่หลายมหาลัยยอมรับนะว่าเป็นการเกมที่ช่วยเรื่องการพัฒนาสมองความคิดรวมถึงการช่วยอัลไซเมอร์ในคนแก่ด้วยซึ่งในภาคบุคคลถ้าเกิดเราสามารถส่งเสริมให้คนเล่นในถูกวิธีเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับคนที่เล่นแต่ในส่วนของภาครัฐนี่ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจเนาะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจจากเงินของคนต่างประเทศหรือเศรษฐกิจท้องถิ่นรวมถึงการสร้างอาชีพหลายๆอย่างซึ่งผมคิดว่าเวลาเอา2อย่างนี้มารวมกันถ้าเกิดเราสามารถจัดให้มันถูกวิธีได้เป็นผลดีอยู่แล้วครับกับประเทศที่จัดครับค่ะก็จริงๆที่ผ่านมาโป๊กเกอร์อาจจะเห็นว่าผู้ชายเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆพอมันเป็นเกมของกีฬาทางด้านความคิดเนาะจริงๆมันไม่ได้ถูกแบ่งแยกโดยเพศก็คือไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถที่จะศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เล่นได้เหมือนกันค่ะคือภาพเราตอนนี้เป็นนักกีฬาไม่ใช่นักพนันถูกต้องไหมคะค่ะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นงานพนันมันจะไม่สามารถฝึกให้เก่งขึ้นได้ครับถูกไหมเราจะฝึกถึงจุดนึงก็คือว่าก็เก่งแต่ยังเสียเปรียบคนที่เป็นเจ้าอยู่ดีแต่ว่าโป๊กเกอร์เป็นเกมที่ในทุกระดับการแข่งขันถ้าเกิดเราฝึกเก่งให้มากพอเราสามารถที่จะได้เปรียบในฟิลแข่งขันได้นั้นได้เสมอมาครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้ทุกวันด้วยถูกไหมครับก็คือผมว่าเราทั้งหมดเนี่ยครับอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็ช่วยถึงเรื่องของการที่เราสามารถจะจัดทัวร์นาเมนต์ต่างๆได้มากขึ้นในเมืองไทยเราเองเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวนักกีฬาเองทุกวันนี้ครับนักกีฬาเนี่ยอยากจะต้องไปสร้างคะแนนตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยเพื่อสร้างแรงกิ้งเนี่ยครับเขาต้องอุทิศตนซื้อตั๋วเครื่องบินสถานที่พักค่าอาหารการเดินทางทุกอย่างเพื่อไปแข่งขันเมืองนอกแต่ถ้าวันนี้เราสามารถเปิดทัวร์นาเมนต์ที่เมืองไทยได้ตรงสิ่งเหล่านี้ที่ผมเกริ่นนำไปเนี่ยครับมันจะหายไปแล้วเราจะดึงผู้เล่นต่างชาติมาแข่งที่บ้านเราบ้างให้รู้สึกได้ว่าเราแข่งในบ้านเราเองกำลังใจผู้คนผู้ชมเพื่อนเราที่มาเชียร์เรามันเป็นกำลังใจที่สามารถทำให้เรามีผลการแข่งขันที่ดีด้วยแล้วผมก็มองว่าอย่างที่ปุณณัฐพูดนะครับว่าถ้าเราจัดทัวร์นาเมนต์ได้ที่เมืองไทยเราเองเนี่ยผมว่าภ
ภาคเศรษฐกิจทัวริซึมเนี่ยครับก็จะดีมากๆ แต่ว่าจริงๆในฐานะนักโป๊กเกอร์เราก็ทำทุกวิถีทางที่เราทำได้ในเชิงของการเหมือนแบบทำให้ดีที่สุดในเชิงของการแข่งขันแล้วก็อาจจะส่งเสริมคนอื่นณตอนนี้ในเชิงของการศึกษามากกว่าให้คนเข้าใจเกมให้มันถูกวิธีว่ามีข้อดีอะไรข้อเสียทำไงถึงจะป้องกันมันจริงๆฝากเพิ่มเติมครับเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้ทัวริซึมมันยังไม่ได้กลับมาเหมือนสมัยก่อนผมมองว่าทัวริซึมโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีไฮซีซันกับโลซีซันถ้ารัฐบาลยินดีที่จะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจทัวริซึมกันนะครับผมมองว่าวันนี้เราไกด์กันเลยว่าทัวริซึมช่วงไหนที่มันโลมากเราก็จะจัดทัวร์นาเมนต์ณตรงโลซีซันเพื่อให้โรงแรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับมันสามารถสเตย์ไม่ให้มันเป็นโลซีซันได้ผมว่าอย่างเงี้ยมันดีแล้วก็บ้านเราเองในเมืองไทยเราเนี่ยครับมีทั้งภูเขาทะเลเมืองหลวงที่เรามีทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าทัวร์นาเมนต์ที่เมืองนอกที่เขาจัดกันเนี่ยเขาต้องการโฟกัสในด้านไหนเช่นว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องการจะแบบให้บรรยากาศแบบชิลมีทะเลเราจัดภูเก็ตก็ได้จัดพัทยาก็ได้ครับหรือเราอยากจะแบบทัวร์นาเมนต์ที่แบบว่าอากาศสบายๆครับเขาใหญ่เชียงใหม่เชียงรายเราก็จัดได้ถูกไหมครับกรุงเทพเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรามีพร้อมทุกอย่างเพราะงั้นผมมองว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเนี่ยครับถ้าเรากับภาครัฐเนี่ยเรามาคุยด้วยกันปรับจูนกันเนี่ยมันจะดีทุกคนวินวิน